ไงล่ะเจ้ามนุษย์โลกทั้งหลายยังไม่รู้สึกรู้สากันอีกเหรอว่าเจ้าเป็นลูกหลานของธรรมชาติเจ้าไม่ใช่ลูกหลานของวิทยาศาสตร์เจ้ามัวแต่มองว่าสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเป็นศัตรูเจ้าเชื่อวิทยาศาสตร์มากเกินกว่าตัวของเจ้าเองตัวเจ้าเองก็มีรหัสธรรมชาติอยู่แล้วอย่าเอาวิทยาศาสตร์มาบดบังความเป็นธรรมชาติจะต้องให้สูญเสียมากกับเท่าไรพึ่งพาตัวเองได้แล้วเจ้ามนุษย์เอ๋ยทำเทาบ้องใช้ศักยะของธาตุธรรมชาติในตัวเจ้าปรับตัวกับลูกหลานของเจ้าแล้วเจ้าจะรอด